เมื่อวานเย็นลูกชายไปได้ต้นดีปลีด่างใบมันด่างแบบนี้เนี่ยเขายังมีอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นฝักเป็นผลหรือเป็นก้านเกสรของมันเนี่ยเราก็เห็นอยู่นะดีพลีปกติจะใบเขียวแบบนี้ก็เลยเอาก้านมาแช่น้ำไว้ก่อนทางร้านเขาอนุญาตให้เด็ดมาได้ลูกชายก็เด็ดมาเขาไปถ่ายรูปให้ร้านอาหารก็เลยมาแช่ไว้เนี่ยใบเขาจะด่างสวยแบบเนี้ยมาแช่น้ำไว้ก่อนนะสวยเชียวดีปลีด่างบางใบเขียวบางใบยังมีเขียวอยู่ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะวันนี้เช้าวันที่14ธันวาคม2564ดีปลีด่างค่ะเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนะปกติจะเห็นแต่สีเขียวเดี๋ยวแช่น้ำให้ชุ่มชื่นสดชื่นก่อนนะคะเดี๋ยวจะหาหลักมาให้เกาะเกี่ยวพันต่อไปตัดก้านตรงไหนอันนี้ครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวปูนใต้ไปแช่ขวดปูนแดงป้ายแป๊บนึงทาแล้วนะคะเอาปูนกินหมากทาให้แล้วลูกชายตัดยอดส่วนหนึ่งไปแช่แก้วน้ำอยู่ให้ความสดชื่นอยู่ให้ดีปีด้วยมีไม้เยอะแยะโอเค